สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันในคลิปนี้จะเป็นขั้นตอนการตัดเย็บกางเกงขาสั้นเอวสูงและอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและสนับสนุนช่องกดปุ่มซุปเปอร์แตงได้ด้วยนะคะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะผ้าที่เราใช้ตัดเย็บเป็นผ้าลูกฟูกกว้างประมาณ1เมตรปูผ้าทบกันนะคะวางแพทเทิร์นชิ้นหน้าแพทเทิร์นชิ้นหลังเราจะกลิ้งเส้นออกไปอีกด้านนะคะวางแพทเทิร์นสวนกันได้เลยวางแพทเทิร์นสาบเอวกลัดเข็มหมุดตัดตามแพทเทิร์นออกมานะคะแพทเทิร์นชิ้นหลังกลิ้งตามเส้นนะคะมาร์กที่เส้นเป้าเส้นติดซิปเส้นเอวมาร์กเส้นเอวมาร์กที่เส้นสะโพกกลิ้งให้รอบและกลิ้งเส้นเกล็ดแพทเทิร์นชิ้นหน้ามาร์กที่เส้นกลางหน้ากลิ้งตามเส้นนะคะมาร์กเส้นเอวมาร์กเส้นเอวกลิ้งปากกระเป๋ามาร์กเส้นสะโพกกลิ้งเกล็ดด้วยนะคะสับเอวไม่ต้องอัดผ้ากาวนะคะเพราะผ้าหนาเราจะกลิ้งตามเส้นนะคะกระเป๋าใช้ผ้าซับในวางแพทเทิร์นกลัดเข็มหมุดตัดตามแพทเทิร์นนะคะแล้วกลิ้งตามรูปกระเป๋าทำอีกชิ้นเหมือนกันด้านนี้จะเป็นด้านในนะคะวางกระเป๋าแบบนี้ไว้นำผ้าลูกฟูกที่โพ้งริมผ้าเตรียมไว้แล้ววางตรงตำแหน่งปากกระเป๋าแล้วนำไปเย็บกดริมผ้าเดินได้แนวที่เส้นข้างไว้เสร็จแล้วประกบกลัดเข็มหมุดให้รอยกลิ้งตรงกันเย็บก้นกระเป๋าคลิปตรงส่วนโค้งไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับด้านในออกมา
เสร็จแล้วเราจะเย็บก้นกระเป๋าอีกรอบนะคะ เย็บกระเป๋าเหมือนกันทั้งสองข้างสับ A เราจะต่อที่เส้นกลางหน้าก่อนนะคะเย็บเกรดข้างนี้ก็เย็บเกรดเหมือนกันแล้วเดินได้แนวที่เส้นเอวเราจะปัดเกร็ดออกด้านข้างนะคะฝั่งนี้ปัดเกร็ดออกด้านข้างชิ้นหลังเย็บเกร็ดทั้งสองชิ้นนะคะเดินได้แนวที่เส้นเอวปัดเกร็ดออกด้านข้างเดินได้แนวที่เส้นเอวปัดเกร็ดออกด้านข้างแล้วนำชิ้นหลังและชิ้นหน้าไปต่อด้านข้างกลัดเข็มหมุดให้ตรงเส้นก่อนค่ะกลัดเข็มหมุดให้ตรงเส้นก่อนค่ะเย็บตามเส้นนะคะ
แล้วนำไปโพ้งริมผ้าและรีดตะเข็บให้เรียบเรามาเย็บชิ้นหลังกันนะคะกัดเข็มหมุดที่เส้นเกรดเย็บตามเส้นกัดเข็มหมุดเดินได้แนวที่เส้นเอวปัดเกรดเข้ากลางหลังเย็บทั้งสองชิ้นแล้วนำไปรีดเกรดรีดพับชายชิ้นหน้าเราจะเย็บเกรดก่อนนะคะกลัดเข็มหมุดตามเส้นเกรดเดินได้แนวเส้นปากกระเป๋าเส้นเอวปัดเกล็ดเข้ากลางหน้าแล้วนำกระเป๋ามาวางไว้แบบนี้นะคะกลัดเข็มหมุดที่เส้นปากกระเป๋าให้ตรงกันเย็บตามเส้นเล็มริมผ้าคลิปส่วนโค้งเดินกดริมปากกระเป๋าด้านในและเดินได้โชว์ปากกระเป๋าวางปากกระเป๋าให้ตรงเส้นนะคะเดินได้แนวไว้
เดินได้เย็บกดปากกระเป๋าแค่ช่วงขอบเอวเย็บอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน และรีดพับชายนำชิ้นหลังมาประกบนะคะกลัดเข็มหมุดด้านข้างและช่วงขาด้านในเย็บขาด้านในเย็บตามรอยกลัดเข็มหมุดนะคะนำไปโพ้งริมผ้าเย็บทั้งสองชิ้นเสร็จแล้วนำมาประกบเย็บรอบเป้าเว้นช่วงติดซิปด้านหลังไว้เย็บพับปลายขาเรียบร้อยนะคะเราจะติดซิปซ่อนด้านหลังวางให้ตรงเส้นเอวเปลี่ยนตีนผีติดซิปด้วยนะคะดึงรูดซิปขึ้นมาเลยเดินกดซิปไว้นะคะเรามาเข้าขอบเอวกางเกงนะคะกลัดเข็มหมุดให้ตรงเส้น
เล็มริมผ้าให้เหลือประมาณ1 เซนกดริมตะเข็บสาบด้านในพับสาบกลับมาเย็บปิดสาบเอวด้านนี้ก็ทำเหมือนกันกลับด้านออกมานะคะตะเข็บให้ตรงกันแบบนี้นะคะกลัดเข็มหมุดไว้กลัดทุกเกล็ดให้ตรงกันเดินได้กดย้ำขอบเอวไว้ทุกตะเข็บหูกางเกงเย็บความกว้างประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนนะคะวัดจากขอบเอวลงมา5 เซนจุดไว้วางหูกางเกงแล้วเย็บตามตำแหน่งที่กำหนดไว้ เย็บผูกกางเกงด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วค่ะกางเกงขาสั้นเอวสูงข
ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ